แต่ว่าประเด็นต่างประเทศนั้นก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าติดตามกันโดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นต้องบอกว่าทหารรัสเซียนั้นได้มีการรุกคืบหน้าเนี่ยในหลายภูมิภาคนะครับในหลายภาคส่วนด้วยกันกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าสามารถยึดหมู่บ้านได้อีกแห่งหนึ่งในแคว้นโดเนตขณะที่กำลังอยู่ในฐานะได้เปรียบในแคว้นคาคิฟอีกด้วยหลังจากนี้เนี่ยครับทางด้านผู้บัญชาการกองทัพยูเครนก็ออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเฉพาะในแนวหน้านั้นเนี่ยครับตอนนี้รัสเซียนั้นกำลังฉกฉวยโอกาสความได้เปรียบในเรื่องของอาวุธและก็กำลังพลแล้วก็ไล่ต้อนทหารของยูเครนนั้นเนี่ยครับเรียกว่าต้องถอยร่นอย่างต่อเนื่องรัสเซียเวลานี้ควบคุมดินแดนของยูเครนได้ทั้งในภาคตะวันออกและภาคใต้ประมาณ 18% ของพื้นที่และกำลังช่วงชิงพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่ความล้มเหลวของยูเครนในการตอบโต้เมื่อปี 2566 ไม่ประสบความสำเร็จนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองก็ออกคำสั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ให้กองทหารรัสเซียรุกคืบหน้าต่อไปอีกหลังจากตีเมืองอัฟดิฟกาได้สำเร็จโดยที่เขาบอกว่าทหารยูเครนนั้นถูกบีบบังคับให้ถอยร่นหนีอย่างโอลหม่านนะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงการเมื่อวานนี้ 29 เมษายนว่าทหารฝ่ายตนได้ยึดหมู่บ้านเซเมนิสกาทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองอัฟดิฟกาได้อีก1 หมู่บ้านและบอกว่าได้ยังสร้างความพ่ายแพ้แก่กองกำลังยูเครนและกองกำลังนักรบต่างชาติเนี่ยครับในหมู่บ้านอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งรัสเซียยังรายงานว่ารบชนะกองทหารยูเครนในพื้นที่ของเมืองซินคิฟกาอยู่ในแคว้นคาคิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนรวมถึงจุดอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งตามเส้นแนวหน้านอกจากนั้นยังโจมตีถล่มโรงงานซ่อมโดรนแห่งหนึ่งของยูเครนอีกด้วยด้านเสนากองทหารใหญ่ยูเครนก็แถลงนะครับว่าฝ่ายตนนั้นสามารถขับไล่การลุกคืบของข้าศึกได้บริเวณหมู่บ้านเซเมนิสการวมทั้งขับไล่ในจุดอื่นๆอีกด้วยการสู้รบนั้นเนี่ยครับเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านพลโทอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนได้โพสต์เฟซบุ๊กก่อนหน้านี้นะครับว่าตอนนี้ในแนวหน้าของกองทัพยูเครนนั้นยังอยู่ด้วยความเลวร้ายนะครับกองกำลังยูเครนนั้นต้องถอยร่นไปทางด้านตะวันตกเพื่อเข้าสู่แนวป้องกันใหม่ๆตามแนวป้องกันเส้นใหม่ส่วนที่พาดผ่านเมืองโดเนตเมืองเอกของแคว้นโดเนตซึ่งกองกำลังรัสเซียนั้นกำลังควบคุมแล้วก็รุกคืบอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ทางด้านหมู่บ้านโนโวบักส์มูติฟกานั้นก็เพิ่งสูญเสียให้กับทางด้านฝั่งของทางด้านรัสเซียไปเช่นเดียวกันดังนั้นตรงนี้ก็จะเห็นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านฝั่งยูเครนนั้นสูญเสียหมู่บ้านต่างๆเนี่ยให้กับทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องครับแม้ว่ารัสเซียพยายามที่จะรุกคืบไปหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าเลขาธิการของนาโตอย่างเยนสโตลเทนเบิร์กเนี่ยก็ยังเชื่อว่ายูเครนเองเนี่ยยังมีโอกาสในการชนะสงครามหรือว่าการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นมีการพูดคุยมีการหารือกันเนี่ยทางด้านของเลขาธิการนาโตแล้วก็ผู้นำของยูเครนบางช่วงบางตอนเยนสโตลเทนเบิร์กบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่ายูเครนเนี่ยเป็นรองด้านอาวุธมาหลายเดือนทำให้ในเรื่องของการส่งมอบความช่วยเหลือต่างๆวันนี้ต้องยอมรับว่าพันธมิตรทางชาติของตะวันตกเองเนี่ยที่จะมีการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับทางด้านของยูเครนวันนี้กำลังจะดูอยู่ว่าอะไรที่สามารถทำเพิ่มเติมได้อะไรสามารถส่งมอบให้ได้ปัญหาความล่าช้าหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบความช่วยเหลือด้านการทหารที่สหรัฐมอบให้กับยูเครนมันอาจจะทำให้ก่อเรื่องของผลกระทบให้กับทางการของยูเครนก็มีการคาดหมายว่าหลังจากนี้จะมีการทำงานอย่างหนักเพื่อทำตามความต้องการเร่งด่วนของยูเครนสอดคล้องกันนะคะกับการที่ผู้นำของยูเครนวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้เนี่ยมีการแถลงข่าวร่วมกันกับเลขาธิการของนาโตแล้วบอกเลยว่าวันนี้กองทัพรัสเซียพยายามฉกฉวยโอกาสในสถานการณ์ที่ได้เปรียบวันนี้เหตุผลสำคัญก็คือว่าทำไมชาติตะวันตกนั้นต้องมีการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนโดยเร็วและก็ยังรอด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งมอบอาวุธส่งมอบความช่วยเหลือนั้นจะทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถสกัดการรุกรานของทางด้านรัสเซียได้ค่ะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางด้านในส่วนของวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยได้ออกมาบอกเกี่ยวกับตัวเลขความสูญเสียโดยเฉพาะยอดทหารของยูเครนที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่ามีแค่ 31,000 นายซึ่งเป็นตัวเลขที่หลายฝ่ายนั้นก็บอกว่าน่าจะแตกต่างไปจากความเป็นจริงอีกทั้งผู้นำยูเครนก็เลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวเลขทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงกระนั้นแหล่งข่าวระบุนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นจะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนทหารแต่สถานการณ์ในภาพรวมก็เรียกไม่ได้ว่ายังไม่ถึงเส้นวิกฤตสำหรับในส่วนของกำลังพลในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นยังรายงานความคืบหน้าในสนามรบนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นยังคงประสบความสำเร็จนะครับในการรุกคืบที่จังหวัดโดเนตทางภาคตะวันออกของยูเครนแล้วระบุนะครับว่าในช่วง7 วันที่ผ่านมากองทัพยูเครนนั้นสูญเสียกำลังพลจากการสู้รบไปกว่า 8,280 นายด้วยกันครับ
ก่อนหน้านี้นะคะที่ผู้นำยูเครนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการผลักดันกฎหมายใหม่ของทางการยูเครนเนี่ยที่จะให้ผู้ที่อพยพหรือว่าลี้ภัยออกนอกยูเครนไปเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้บริการกับสถานกงสุลได้ไปดูตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีชาวยูเครนลี้ภัยเนี่ยออกไปอยู่ที่ทางยุโรปบ้างทางด้านของเอเชียบ้างอย่างที่ญี่ปุ่นนะคะมีข้อมูลของรัฐบาลญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 20 มีนาคมเนี่ยระบุว่ามีผู้อพยพที่เป็นชาวยูเครนประมาณ 2,100 คนอยู่ที่ญี่ปุ่นและก็แม้ว่าจะมีสถานะวีซ่าใหม่สำหรับการอยู่ระยะยาวแต่ว่าความช่วยเหลือทางการเงินสำหรับผู้อพยพยูเครนจากแหล่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพออย่างที่เมืองเบบุตทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะทางด้านของฮิเดฟูจิยามากุจิคนนี้เป็นล่ามภาษารัสเซียมีการสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับผู้ที่อพยพชาวยูเครนเนี่ย7 คนด้วยกันแล้วก็มีการพูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดนี้มีผู้ลี้ภัยชาวยูเครนประมาณ30 คนอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่เดียวกันส่วนเรื่องของตัวเลขนะคะถ้าเกิดว่าไปดูผลสำรวจเนี่ยชาวยูเครนประมาณ 1,000 คนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีที่แล้วจะพบว่า73%ต้องการอยู่ที่ญี่ปุ่น53%ยังคงว่างงานอยู่อย่างคนที่อพยพเป็นชาวยูเครนวัย40 ปีเนี่ยบอกว่าตอนนี้ต้องการที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นให้มากขึ้นเพราะว่าต้องการที่จะทำงานเพื่อดูแลครอบครัวหรือว่าบางคนก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปที่ยูเครนได้เพราะวันนี้ยูเครนเนี่ยถูกยึดครองไปหมดก็หวังว่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนี้แล้วก็อยู่ต่อไปในอนาคตรวมไปถึงหารายได้ที่จะจุนเจือตัวเองด้วยค่ะครับก็คือน่าสนใจตรงที่บอกว่า 1,000 คนนั้นเนี่ย73%นั้นเนี่ยไม่ต้องการกลับประเทศต้องการอยู่ญี่ปุ่นนะฮะนั่นก็คือเท่ากับว่า730 คนไม่ต้องการกลับต้องการอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงมากไปกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือว่า53%นั้นเนี่ยไม่มีงานทำนะคุณผู้ชมหมายความว่าคือ 1,000 คนนั้นเนี่ย530 คนเนี่ยไม่มีงานทำว่างงานแล้วต้องทำไงก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นซึ่งงบยังไม่พอตอนนี้ซึ่งงบก็กำลังมีปัญหานะครับทีนี้ไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวเนี่ยว่าโปแลนด์เนี่ยออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะผลักดันชายชาวยูเครนที่อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารเนี่ยกลับประเทศไปสู้รบกับรัสเซียล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีอิงกริดาซิโมนิเต้แห่งลิทัวเนียนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยจะช่วยเหลือยูเครนในการส่งชายวัยทหารที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศกลับคืนและลิทัวเนียเองก็จะทำเช่นนั้นโดยลิทัวเนียนั้นจะดำเนินการเพื่อให้ชายวัยเกณฑ์ทหารของยูเครนนั้นเดินทางกลับประเทศด้วยวิธีการตรวจสอบบุคคลที่มายื่นต่อขอใบอนุญาตอยู่อาศัยว่าเป็นบุคคลที่ต้องถูกระดมพลหรือไม่หรือได้รับการยกเว้นทางด้านซิโมนิเต้ระบุประเด็นนี้แต่ต้องมีการหารือกับระดับสหภาพยุโรปด้วยโดยเราจำเป็นต้องทำงานไม่เพียงแต่กับทางการยูเครนเท่านั้นแต่ต้องทำงานให้กว้างขึ้นขณะนี้สหภาพยุโรปมีสิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองชั่วคราวสำหรับคนยูเครนทั้งนี้สถานะคุ้มครองชั่วคราวให้สิทธิแก่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนในอยู่ประเทศต่อไปโดยไม่ต้องขอวีซ่าเช่นเดียวกับสิทธิ์ในที่พักการรักษาพยาบาลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ